ปาดหนาวขนาดนี้จะไปทำงานยังไงเนี่ยท้อแท้เหลือเกินดูพายุนั่นสิพายุหิมะที่โคตรน่ากลัวเลยอ่ะไม่อยากไปทำงานเลยเวลา6:20 น.ที่ประเทศเกาหลีใต้น่ากลัวสุดๆฟังเสียงดิน่ากลัวมากเลยหิมะเราต้องเดินไปด้วยนะเนี่ยตายเถอะคุณพระช่วยลูกด้วย